หลายคนเข้าใจผิดว่าเด็กอัจฉริยะต้องเรียนเก่งอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วสัญญาณมันซ่อนอยู่ในพฤติกรรมแปลกๆที่เราอาจเคยมองข้ามไปวันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกกันครับสังเกตดูนะครับถ้าลูกของคุณสามารถจดจ่อกับสิ่งที่เขาชอบได้นานผิดปกติเหมือนหลุดไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งนั่นคือสัญญาณของสมาธิขั้นสูงที่เด็กทั่วไปไม่ค่อยมีกันครับกลุ่มนี้มักจะคิดสงสัยและตั้งคำถามระดับลึกซึ้งเกินวัยเขาจะถามว่าทำไมและอย่างไรอยู่ตลอดเวลาจนพวกเขามีทักษะการจดจำที่ยอดเยี่ยมและสามารถเชื่อมโยงสิ่งต่างๆที่ไม่เกี่ยวกันให้เข้ากันได้อย่างน่าทึ่งเห็นรูปแบบในสิ่งที่คนทั่วไปมองข้ามไปนี่แหละวิถีอัจฉริยะหากพบสัญญาณเหล่านี้อย่าเพิ่งไปกดดันเขานะครับแค่สนับสนุนตามความชอบและให้พื้นที่เขาได้เติบโตรับรองว่าพรสวรรค์นี้